ในปัจจุบันการค้นพบซากโบราณยังคงเกิดขึ้นในพื้นที่หลายๆแห่งทั่วโลกโดยการค้นพบส่วนใหญ่จะเป็นโบราณวัตถุและโบราณสถานที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางศาสนาหรือวัฒนธรรมดั้งเดิมของท้องถิ่นแต่เมื่อใดก็ตามที่มนุษย์ได้ค้นพบซากโบราณเหล่านี้ในพื้นที่ของสิ่งปลูกสร้างสมัยใหม่จึงจำเป็นจะต้องมีการดำเนินการอย่างรอบคอบและใช้เครื่องมือที่เหมาะสมเพื่อให้สามารถรักษาโบราณวัตถุหรือโบราณสถานเหล่านั้นเอาไว้ก็เพื่อให้การเก็บข้อมูลและการศึกษาเป็นไปได้อย่างถูกต้องดังนั้นเราจะเห็นได้ว่านักโบราณคดีหรือผู้เชี่ยวชาญจะต้องดำเนินการอย่างระมัดระวังและในวันนี้อับดุลไททูบจึงได้คัดสรรมานำเสนอให้ชมกันใน5การค้นพบซากโบราณสถานที่สำคัญในเขตพื้นที่สิ่งปลูกสร้างสมัยใหม่จะมีอะไรบ้างไปชมกันครับงานรายได้ดีได้เที่ยวฟรีรอบโลกทำงาน3ปีมีเงินเก็บเป็นล้านอยากเรียนเพื่อทำงาน F&B Service กับโรงแรมหรือเรือสำราญคิดถึงเรามารุโชติเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันฝันให้ไกลไปให้ถึง 1. แคปซูลการเวลาอายุ121ปีในสกอตแลนด์ในปี 2015 ที่อุทยานแห่งชาติแคลงกอมของประเทศสกอตแลนด์ได้มีโครงการก่อสร้างจากบริษัทมอร์แกนซินดัลกรุ๊ปที่ดำเนินการก่อสร้างที่สะพานถนนรูทเวนซึ่งเป็นสะพานเก่าแก่ในย่านชานเมืองของคินคาซี่การก่อสร้างนี้ก็เพื่อปรับเปลี่ยนโครงสร้างส่วนบนของสะพานที่มีอยู่เดิมให้มีความปลอดภัยมากขึ้นเพื่อรองรับการจราจรบนท้องถนนโดยไม่มีข้อจำกัดเรื่องน้ำหนักรวมไปถึงมีการเปลี่ยนวัสดุให้มีความแข็งแรงทนทานมากยิ่งขึ้นอีกด้วยอย่างไรก็ตามใครจะไปคิดว่าโครงการก่อสร้างนี้จะนำไปสู่เหตุการณ์ที่คนงานก่อสร้างของบริษัทได้ขุดพบแคปซูลการเวลาที่มีอายุ121ปีที่ถูกฝังไว้ณที่สะพานแห่งนี้แคปซูลการเวลาดังกล่าวเป็นกล่องโลหะขนาดเท่ากล่องรองเท้ามันถูกพบในลักษณะที่ถูกฝังลึกลงไปในต่อหม้อของสะพานที่อยู่ทางฝั่งใต้ของแม่น้ำสเปย์ซึ่งก็ถูกสันนิษฐานเอาไว้ว่ามันถูกฝังเอาไว้ในระหว่างการก่อสร้างสะพานแห่งนี้ครั้งแรกในกล่องนี้ประกอบไปด้วยหนังสือพิมพ์แบบพับซึ่งเป็นฉบับวันที่22กันยายนปี1894พร้อมด้วยม้วนกระดาษและขวดที่ดูเหมือนจะเป็นขวดวิสกี้หลังจากนั้นโบราณวัตถุเหล่านี้ก็ถูกส่งต่อไปยังเจ้าหน้าที่ที่พิพิธภัณฑ์ไฮแลนด์โฟลกในเมืองนิวตันมอร์เพื่อเริ่มกระบวนการตรวจสอบและเก็บรักษาทางด้านโรเบิร์ตออกผู้อำนวยการด้านโครงสร้างพื้นฐานของบริษัทมอร์แกนซินดอลกล่าวว่าเป็นเรื่องน่าทึ่งที่สิ่งของเหล่านี้อยู่ในโครงสร้างของสะพานเป็นเวลาถึง121ปีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตั้งแต่มันถูกวางไว้ในนั้นไม่ธรรมดาเลยคุณลองคิดว่าสะพานนี้ถูกใช้โดยม้าในสมัยนั้นซึ่งมันทำให้เรารู้สึกถึงการเวลาที่ผ่านไปจริงๆ 2. ซากโบสถ์ไบเซนไทน์อายุ 1,500 ปีในอิสราเอลว่ากันว่าบนแผ่นดินอิสราเอลเราสามารถขุดพบสิ่งล้ำค่าทางประวัติศาสตร์ได้อย่างง่ายดายเนื่องจากเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ทางด้านศาสนามาหลายพันปีแต่อย่างไรก็ตามกลับมีการค้นพบครั้งใหญ่ในช่วงศตวรรษที่21อยู่จำนวนไม่น้อยเมื่อทีมงานก่อสร้างที่ได้รับทุนสนับสนุนจากกระทรวงการก่อสร้างและการเคหะของอิสราเอลกำลังดำเนินการขยายพื้นที่อยู่อาศัยในย่านรามัตเบธเชเมตจนทำให้ได้ค้นพบซากอารามและโบสถ์อันน่าทึ่งที่มีอายุราว 1,500 ปีซึ่งเป็นสมัยอารยธรรมไบเซนไทน์และในปี 2017 ซากโบสถ์ไบเซนไทน์ที่ตกแต่งด้วยพื้นโมเสกและหินอ่อนถูกค้นพบระหว่างการขุดค้นครั้งใหญ่ที่ดำเนินการโดยหน่วยงานด้านโบราณวัตถุของอิสราเอลหรือ IAA ในเมืองเบธเชเมตด้วยความช่วยเหลือจากอาสาสมัครวัยรุ่นกว่า 1,000 คนโดยพื้นโมเสกดังกล่าวเป็นคำจารึกที่กล่าวถึงจักรพรรดิไบเซนไทน์อย่างจัสติเนียนผู้ซึ่งปกครองในศตวรรษที่ 6และข้อความยังมีการระลึกถึงการก่อตั้งอาคารโดยนักบวชที่ชื่อคอนสแตนตินอีกด้วยจากการค้นพบครั้งใหญ่จึงทำให้ทีมงานด้านโบราณวัตถุของอิสราเอลเดินหน้าค้นหาซากโบสถ์ไบเซนไทน์อย่างต่อเนื่องและในปี 2018 นักโบราณคดีได้ประกาศการค้นพบสระน้ำขนาดใหญ่ที่มีอายุ 1,500 ปีและในปี 2019 สำนักข่าวหลายสำนักก็ได้รายงานการค้นพบซากโบสถ์ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้พลีชีพเพื่อเกียรติยศหรือที่เรียกว่า Glorious Matter ของศาสนาคริสต์พร้อมด้วยอ่างชำระบาปรูปไม้กางเขนอันเป็นเอกลักษณ์ด้วยเหตุนี้นักโบราณคดีแห่งอิสราเอลจึงได้ประกาศรายงานสิ่งที่ค้นพบจากโครงการขุดค้นที่รามัตเบธเชเมตในช่วง3 ปีนั้นนั่นเอง 3. สนามบอลโบราณของชาวมายาอายุ 2,500 ปี
เม็กซิโกถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีรากเหง้าของอารยธรรมเมโสอเมริกาอย่างโดดเด่นและหนึ่งในหลักฐานที่สำคัญก็ถูกค้นพบเมื่อปี 2006 เมื่อมีการก่อสร้างเพื่อพัฒนาที่อยู่อาศัยในเขตพื้นที่ของรัฐยูกาตันแต่ก็ดันไปขุดพบซากปรักหักพังทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญซึ่งก็บ่งชี้ว่ามันคือสนามบอลของชาวมายาจากแผนการก่อสร้างที่อยู่อาศัยก็ต้องปรับเปลี่ยนไปเมื่อสถาบันมนุษยวิทยาและประวัติศาสตร์แห่งชาติของเม็กซิโกได้รับการร้องขอให้เข้ามาช่วยเหลือหลังจากมีการค้นพบซากของสนามบอลของชาวมายาใต้สถานที่ก่อสร้างแห่งนี้เฟร์นันโด อาเซเวโดและโดนาโต มาติน เอสปายาสองนักวิจัยจากสถาบันระบุว่าสนามบอลแห่งนี้มีอายุราว 2,500 ปีโดยมีความยาว 25 เมตรและกว้าง 4.5 เมตรซึ่งถูกใช้สำหรับการแข่งขันบอลของชาวมายาที่มีบทบาทสำคัญทางศาสนาและพิธีกรรมของอารยธรรมมายามาอย่างยาวนาน 4. สุสานจากศตวรรษที่ 18 ในสวนหลังบ้านที่นิวออร์ลีนส์วินเซนต์ มาเชลโลชายผู้อยู่อาศัยในย่านเฟรนช์ควอเตอร์ย่านเก่าแก่ของเมืองนิวออร์ลีนส์ในปี 2011 เขาได้ตัดสินใจให้คนงานขุดที่ดินในสวนหลังบ้านของเขาเพื่อสร้างสระว่ายน้ำส่วนตัวแต่แล้วเขาก็กลับค้นพบสุสานทางประวัติศาสตร์ที่มีอายุย้อนไปถึงช่วงทศวรรษที่ 1,700 มาเชลโลได้ขุดพบโลงศพไม้ถึง 13 โลงด้วยกันในหลังบ้านของตัวเองซึ่งมีการกล่าวกันว่าโลงศพที่ถูกวางซ้อนกันในลักษณะนี้ของสถานที่แห่งนี้นั้นในอดีตเคยเป็นสุสานเซนต์ปีเตอร์หรือสุสานเซนต์หลุยส์มาก่อนโดยหลุมฝังศพส่วนใหญ่จะเป็นห้องใต้ดินที่สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 18 และ 19 มาเชลโลเผยว่าเขาทราบดีว่าพื้นที่บ้านของเขามีความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานแต่เขาก็ไม่คิดว่าจะขุดพบสุสานด้วยเหตุนี้เขาจึงขอความช่วยเหลือจากนักโบราณคดีอย่างไรอันเกรย์จนได้ทราบถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ดังกล่าว 5. ซากวิหารโรมันในกรุงลอนดอนนั้นเป็นเมืองเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานและก็เป็นอีกหนึ่งในแผ่นดินดั้งเดิมของชาวโรมันในช่วงคริสตศตวรรษที่ 43 จนถึง 410 อีกด้วยซึ่งเกาะอังกฤษส่วนที่อยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิโรมันมักจะถูกชาวโรมันเรียกว่าบริเทเนียอย่างไรก็ตามในศตวรรษที่ 20 ก็มีการค้นพบหลักฐานที่สำคัญเกี่ยวกับจักรวรรดิโรมันอีกแห่งลอนดอนมิเทรียมหรือที่รู้จักกันในชื่อวิหารแห่งมิทรัสเป็นวิหารสำหรับบูชาเทพเจ้าของชาวโรมันซึ่งถูกค้นพบบนถนนวอลบรูกในกรุงลอนดอนระหว่างการก่อสร้างอาคารในปี 1954 ซึ่งพื้นที่นี้ทำการขุดค้นโดยนักโบราณคดีชื่อดังอย่าง W.F. กริมผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์แห่งลอนดอนและออเดร วิลเลียมส์โดยซากของโบราณสถานทั้งหมดต้องถูกขุดย้ายไปตั้งไว้ที่อื่นซึ่งรวมถึงเอาไว้ในพิพิธภัณฑ์ก็เพื่อหลีกทางให้กับการก่อสร้างอาคารใหม่บนพื้นที่นี้วิหารแห่งนี้มีการคาดการณ์กันว่ามันถูกสร้างขึ้นในช่วงกลางคริสตวรรษที่ 3 เพื่อเป็นสถานที่ไว้บูชาเทพเจ้ามิทรัสหรืออาจจะมีการบูชาเทพเจ้าองค์อื่นๆที่ทหารโรมันเคารพนับถืออีกด้วย